You love me, you're gonna hate me. หนุ่มญี่ปุ่นคนนี้ได้ออกทริปเดินทางไปทั่วญี่ปุ่นเพื่อไปยังสถานที่ผีสิงโดยเฉพาะจุดหมายวันนี้คือชิราทากะโอคามิที่อยู่ในจังหวัดนาระเมย์บอกว่าที่แห่งนั้นเป็นสถานที่ผีสิงที่โด่งดังมากโดยพื้นเพของมันเป็นศาลเจ้าร้างที่เดิมทีแล้วเคยเป็นศาสนสถานของกลุ่มที่เรียกตนเองว่าทามะฮิเมะเคียวไกมีผู้ก่อตั้งเป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าชิเนโกะนากาอิผู้คนเชื่อว่าเธอมีพลังจิตและได้ยินเสียงของพระเจ้าแต่เมื่อเธอตายไปแล้วกลุ่มศาสนานั้นก็ต้องยุบตัวลงนอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าว่ามีหญิงคนหนึ่งถูกผีสิงและหายตัวไปกลายเป็นคนสาบสูญถนนทางเข้านั้นดูแคบมากรถยนต์ไม่สามารถเข้ามาได้แต่ในที่สุดเขาก็มาถึงจุดหมายเขาจอดรถไว้ด้านหน้าและเดินเท้าเข้าไปสำรวจเผื่อเหตุการณ์ไม่คาดคิดอาจจะเกิดขึ้นเขาจะได้หนีมายังรถและขับออกไปได้โดยขณะที่กำลังเดินขึ้นบันไดไปนั้นเมย์ก็เริ่มได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้นใกล้กันนั้นมีสิ่งปลูกสร้างที่พังทลายเขาสงสัยว่าเสียงจะดังมาจากแถวนั้น入っていきます横は池になってるんですねうわこの池もすげえ雰囲気だなこの池は多分使われてるんでしょうね普通に待ってやばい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 人の声した人の声したいや普通に廃墟って感じですねเมื่อมาถึงยังศาลเจ้าก็พบว่ามีสภาพที่ใหม่มากเหมือนว่ามีคนเข้ามาสักการะบูชาอยู่ตลอดช่วงหนึ่งเขาก็รู้สึกได้ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่เพียงลำพังแล้วทำให้เขากลัวมากจนต้องถอยหนีออกมาตั้งหลักก่อน失礼します狐の何ですかねなんだろうこれちょっと開けるのはやめときましょう気のせいだよね気のせいだよねちょっと待ってちょっと待ってやばいやばいやばいってเมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะสงบลงเขาจึงเริ่มทำการสื่อสารกับดวงวิญญาณแล้วก็มีเสียงของใครบางคนพูดแทรกขึ้นมาเล่นเอาเขาระแวงไปหมดจนต้องเดินกลับไปที่รถในตอนนั้นเองที่กล้องของเขาได้จับภาพของพลังงานสีขาวเอาไว้ได้เขาคิดว่านั่นคือดวงวิญญาณของชิเนโกะนากาอิผู้หญิงที่เป็นคนก่อตั้งศาสนาที่นี่หรืออาจจะเป็นหญิงสาวที่ถูกผีสิงนอกจากความมืดแล้วก็เหมือนจะไม่มีใครรู้ถึงข้อเท็จจริงนี้เลย誰かいますかお名前を教えてください例の落としたちょっとคลิปนี้บันทึกได้จากกล้องหน้ารถของชายคนหนึ่งขณะกำลังขับผ่านไปบนทางหลวงหมายเลข1เพื่อใช้มันไปยังรัฐแคลิฟอร์เนียและตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบตี 5แล้วทำให้ทั้งสองข้างทางดูมืดไปหมดจนกระทั่งที่ขับรถมาถึงจุดนี้คนในรถก็สังเกตเห็นผู้หญิงชุดแดงที่ยืนอยู่ข้างทางในความมืดที่ผิดสังเกตก็คือดูเหมือนว่าผู้หญิงคนนั้นจะไม่มีเท้านอกจากนี้เจ้าของคลิปก็ยังบอกว่าใบหน้าของเธอนั้นดูคล้ายกับโครงกระดูกซึ่งอาจจะเป็นคนที่เคยเสียชีวิตอยู่ที่นี่เพราะถนนเส้นนี้แม้จะดูโล่งๆแต่คนก็มักจะหลับในและเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งยังไงทุกท่านที่ใช้รถใช้ถนน
ง่วงไม่ขับเมาไม่ขับแล้วกันนะครับเมื่อ5 ปีก่อนเคยมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้แต่หลังจาก6 เดือนผ่านไปเรื่องประหลาดต่างๆก็ทยอยเกิดขึ้นเมื่อจู่ๆชายผู้เป็นสามีได้เสียชีวิตลงจากโรคที่ไม่ทราบสาเหตุ1 ปีต่อมาลูกชายของบ้านก็เสียชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุทำให้ผู้หญิงที่เป็นทั้งภรรยาและแม่ก็เกิดอาการป่วยทางจิตจนต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชมาโระและอาชาได้ทราบข้อมูลดังกล่าวแล้วจึงได้ติดต่อทางฝ่ายญาติเจ้าของบ้านเพื่อจะเข้ามาสำรวจในบ้านหลังนี้ว่ามันจะมีเรื่องอาถรรพ์อะไรหรือไม่ทั้ง2 คนได้พบกับรูปของชายผู้เป็นสามีและลูก危なかったね今うわちょっとすげえなねえ今ちょっと目に入ったんやけど本当だこの人が息子さんじゃかもね年齢的にそれぐらいかもขณะที่อยู่ชั้นบนของตัวบ้านมาโระก็ได้ยินเสียงบางอย่างมาจากบันไดชั้นล่างซึ่งเสียงนั้นมันก็ดังออกมาเป็นช่วงๆจนกล้องสามารถบันทึกได้อย่างชัดเจน感じじゃないもんな聞こえた聞こえた今書いてあったよね何もできないかもしれません今下でอีกไม่กี่นาทีต่อมาอุปกรณ์ที่มาโระได้ตั้งเอาไว้มันก็ส่งสัญญาณแจ้งเตือนถึงสิ่งผิดปกติที่มันจับได้ก่อนที่จะมีวัตถุสีดำที่คล้ายกับเงาปรากฏออกมาแล้วหายไปแบบทิ้งปริศนาเอาไว้ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่แต่สิ่งลี้ลับต่างๆในญี่ปุ่นก็มักจะแตกต่างจากสิ่งลี้ลับบนพื้นที่อื่นของโลกคุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหมครับพานเดินทางไปยังสถานที่แห่งหนึ่งของเกาหลีใต้ที่นั่นมีลัทธิประหลาดที่บูชาเทพเจ้าหลายองค์อยู่ด้วยตามผนังของที่นี่จะประกอบไปด้วยรูปต่างๆที่ฮานคิดว่ามันคือองค์เทพของลัทธิแห่งนั้นนอกจากนี้ก็ยังมีแท่นบูชาสำหรับพิธีกรรมอยู่มากมาย벽과 바닥에 부적이 많이 붙어 있는데요. 여기는 재단 같습니다. 무슨 행위를 한 것 같네요. 어씨 깜짝이야 누가 내 머리 만진 줄 알았어 ช่วงหนึ่งเขาก็ต้องตกใจที่เห็นบานประตูด้านหน้าค่อยๆแง้มออกมาเองอย่างน่าขนลุกอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เขาอยู่เพียงลำพังฮานต้องทำใจแข็งเดินขึ้นไปสำรวจชั้น2ซึ่งถ้าเป็นผมก็คงกลับไปนานแล้วแต่เขาได้เข้าไปยังห้องหนึ่งในห้องนั้นเขาได้พบกับรูปปั้นมากมายซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นรูปปั้นทางศาสนาตามความเชื่อต่างๆของที่นี่ฮานไม่กล้าจะแตะต้องอะไรทั้งสิ้นมันอยู่เหนือเกินกว่าขอบเขตที่เขาจะกล้าท้าทายจนจังหวะหนึ่งที่ฮานได้บอกว่าเขาเห็นสัญลักษณ์ดาวที่คว่ำอยู่จึงสันนิษฐานเอาว่ากลุ่มคนในลัทธินี้อาจจะบูชาเจ้าแห่งศาสตร์มืดด้วย신화 모르니까 뭘 건들지는 않겠습니다
뒤에는 별이 거꾸로 되어 있는데 사타니즘을 숭배하는 집단인 것 같습니다. 사탄 เมื่อจบการศึกษามักจะมีการถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึก โดยในคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เด็กจบใหม่แห่งหนึ่งของญี่ปุ่นได้รวมตัวกันเพื่อถ่ายรูปภาพดังกล่าวเหตุการณ์ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติจนกระทั่งช่างภาพได้ย้อนกลับมาดูคลิปเขาจึงได้เห็นอะไรแปลกๆที่ไม่ควรจะมีในภาพโดยระหว่างที่เด็กๆกำลังทำท่าคำนับจะสังเกตเห็นเด็กคนหนึ่งที่ได้โค้งคำนับไปกับเพื่อนๆแต่ดูจากลักษณะรูปร่างแล้วร่างกายของเด็กคนนั้นดูเลือนรางกว่าอีกทั้งใบหน้าของเขาก็ยังซีดเทาคล้ายอมทุกข์จนเมื่อคุณครูได้เข้ามาเห็นคลิปนี้ต่างก็พากันตกใจร้องห่มร้องไห้เพราะว่าเด็กที่ปรากฏอยู่ในวิดีโอนั้นช่างดูคล้ายกับนักเรียนคนหนึ่งของพวกเขาที่เพิ่งเสียชีวิตไปได้ไม่นานเรื่องทำนองนี้เราก็มักจะได้ยินกันอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับซีเจได้ขับรถเข้าไปตั้งแคมป์กลางป่าโดยเขาจะจอดรถบ้านแคมปิ้งไว้ใกล้กับบ้านหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่านั้นในช่วงกลางดึกชายหนุ่มตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจในตัวบ้านดูสักหน่อยคิดว่าในนี้น่าจะมีอะไรแปลกๆอาจจะเป็นพวกดวงวิญญาณอะไรแบบนั้นเขาได้นำตุ๊กตาตัวนี้ตั้งเอาไว้เพื่อมันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง Okay, I think it's safe to say we're gonna leave Annabelle right in here. Back upstairs. Gosh, there is like a weird smell to this house right now, and it's kind of hard to explain, but it is. Oh, jeez, I never even noticed this before. Look, this is a extra piece of wood. Okay, for nothing. Never mind. I thought we were gonna find something good here, folks. ผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นซีเจจึงได้นำตุ๊กตาไปวางไว้ข้างในแล้วเขาก็นั่งทับมันหลังจากนั้นก็เริ่มใช้เครื่องมือสื่อสารกับดวงวิญญาณระหว่างนั้นเองจู่ๆก็ได้มีขวดถูกโยนเข้ามาและแตกกระจายต่อหน้าต่อตาเขาจนเขาต้องรีบออกมาด้านนอก Okay, so you like my equipment. I'm gonna assume it is the flashlight that lights the night. 3. What the hell is the third option? You gonna love me? You gonna hate me? What the fuck? และเมื่อมาถึงจุดนี้ซีเจก็หยุดชะงักอย่างกระทันหันก่อนจะตามมาด้วยเสียงกรีดร้องของผู้หญิงเล่นเอาเขาขวัญผวาแล้วรีบเพ่นหนีออกมาจากบริเวณนั้นในทันที I thought I just heard something, but I'm not sure. I was walking. I think it was in my imagination, honestly. What the fucking shit? What the? เจ้าของบ้านรายนี้ได้ยินเสียงกุกกักดังมาจากนอกห้องพอเดินออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็ได้เห็นกับรูปร่างสีดำที่ยืนอยู่ตรงด้านหน้าเขาไม่แน่ใจว่าสิ่งนั้นคืออะไรแต่จังหวะที่ไฟได้เปิดออกจู่ๆรูปร่างสีดำนั้นก็ได้หายไปเขาคิดว่าตนเองอาจจะตาฝาดจึงได้ลองปิดไฟดูอีกหนแต่ก็เหมือนจะเห็นรูปร่างดังกล่าวอีกแล้วและไม่ว่าเขาจะตาฝาดหรือไม่แต่ก็คงไม่กล้าจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆรอพรุ่งนี้ฟ้าสว่างค่อยว่ากันดีกว่า
เสี่ยวหลงได้เข้าไปสำรวจในโรงแรมร้างยังไม่ทันจะได้เริ่มสำรวจดีเจ้าตัวก็เจอดีตั้งแต่เนิ่นๆเนื่องจากได้ยินเสียงคล้ายกับกระดิ่งดังขึ้นตามมาด้วยเสียงร้องโหยหวนของใครบางคนที่ดังออกมา我操你爸！ ต่อมาเสี่ยวหลงก็ได้เดินเข้าไปสำรวจในห้องน้ำตอนนั้นเองได้มีบางสิ่งปรากฏขึ้นคล้ายรูปร่างของคนที่คลุมด้วยผ้าสีขาวกำลังจ้องมองอยู่ด้านหลังของเขาหนุ่มจีนหันไปมองในทันทีแต่เสี้ยวพลิบตานั้นก็ไม่พบใครแล้ว 我操！我操！ ความน่ากลัวของโรงแรมนี้ยังไม่หมดเพราะต่อมาเสี่ยวหลงได้เข้าไปในห้องรับประทานอาหารจนได้เจอเข้ากับเก้าอี้ตัวหนึ่งที่จู่ๆมันก็ขยับเองจนเกิดเสียงดังเมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆโต๊ะตัวหนึ่งก็เลื่อนมาขวางทางชายหนุ่มเอาไว้เสียงแปลกๆลอยมาจากที่ไหนสักแห่งให้เขาได้ยินจนได้มองไปที่ด้านหน้าก็พบว่าเครื่องปิ้งขนมปังมันกำลังดีดตัวทั้งที่ที่นี่ไม่ควรจะมีไฟฟ้าใช้แล้วด้วยซ้ำเสี่ยวหลงเริ่มจะโมโหกับสิ่งที่ได้เจอแต่จังหวะนั้นเองที่รถเข็นด้านหน้ามันได้เคลื่อนล้อเข้ามาอย่างน่ากลัวเขาจึงหนีไปยังห้องครัวแล้วก็พบว่าบานปิดเปิดของตู้แช่มันได้เปิดออกเองเหมือนมีมือผีไปจับมัน喂！操你妈！谁那边的？ สักพักตู้ที่อยู่ใกล้กันมันก็ได้เคลื่อนล้อและพุ่งเข้ามาหาเสี่ยวหลงทำเอาเขาถึงกับผวาจนต้องหาทางหนีแล้วก็ไปพบกับไฟห้อยอันนี้ที่ได้ถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็นดึงขึ้นไปเขาถึงขั้นร้องแหกปากว่าเช่าหนีมาขณะที่ขาก็ขยับพาตนเองหนีออกมาในที่สุดก่อนจะจากกันไปนะครับผมและทีมงานได้แบ่งเพลย์ลิสต์เอาไว้ในหลายหมวดหมู่ที่คุณอาจจะชอบทั้งเรื่องจัดอันดับความหลอนหรือเรื่องเล่าแนวหักมุมและแอนิเมชันที่ทำมาจากเรื่องเล่าของทางบ้านรวมไปถึงแอนิเมชันที่ทางช่องนั้นภูมิใจเสนอก็สามารถเข้าไปกดดูกันได้ที่เพลย์ลิสต์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ